นี้ผมพามาดูต้นมะนาวบ้าใบออกแต่ใบงามแต่ใบไม่ติดดอกออกผลเลยในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทยพีชาแนลจะมาช่วยชาวสวนทุกท่านในการแก้ปัญหาต้นมะนาวที่บ้าใบแบบนี้ไม่ค่อยติดดอกและออกผลเราจะทำให้ต้นมะนาวที่มีใบอย่างเดียวแบบนี้ติดดอกได้ง่ายๆเดี๋ยวตามมาดูสวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทยพีชาแนลนะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทยพีชาแนลจะมาช่วยทุกท่านแก้ปัญหาต้นมะนาวที่มีแต่ใบคือต้นมะนาวบ้าใบนั่นเองครับไม่ติดดอกและออกผลเลยเราจะแก้ปัญหาได้แบบนี้และอีกไม่นานต้นมะนาวจะติดดอกและออกผลให้เราเห็นแต่ก่อนอื่นเราจะมารู้กันก่อนนะครับว่าต้นมะนาวทำไมถึงติดแต่ใบและงามแต่ใบไม่ติดดอกและออกผลต้นมะนาวนะครับเวลาเราลดน้ำมากๆนะครับต้นมะนาวก็จะติดแต่ใบนะครับไม่ค่อยติดดอกและออกผลเพราะว่าต้นมะนาวนะครับจะได้รับน้ำมาจากด้านล่างนะครับและอีกสาเหตุหนึ่งนะครับคือเราใส่ปุ๋ยที่โคนต้นพืชอยู่เป็นประจำต้นมะนาวก็จะเติบโตอย่างเดียวนะครับไม่ติดดอกและออกผลออกแต่ใบแบบนี้เห็นไหมครับงามมากในการแก้ปัญหานะครับเราจะงดน้ำสำหรับต้นมะนาวงดอย่างไรในการงดน้ำนะครับสำหรับต้นมะนาวที่ติดแต่ใบแบบนี้เราจะลดน้ำต้นมะนาวนะครับ15วันต่อ1ครั้งแทนที่เราจะลดน้ำต้นมะนาวทุกวันหรือ 2-3 วันต่อ1ครั้งเราก็อั้นน้ำโดยการไม่ให้น้ำต้นมะนาวเราจะลดน้ำต้นมะนาว15วันต่อ1ครั้งคือเดือนละ2ครั้งเท่านั้นครับแต่ในนี้นะครับเราก็ต้องใส่ปุ๋ยบำรุงต้นมะนาวนะครับและการใส่ปุ๋ยต้นมะนาวนะครับเราจะใส่อย่างไรและให้อย่างไรนะครับถ้าเราให้ปุ๋ยทางพื้นดินก็จะทำให้ต้นมะนาวโตอย่างเดียวนะครับติดแต่ใบในวันนี้ทางช่องวิถีไทยพีชาแนลนะครับมีแนวทางดีๆครับซึ่งไม่ค่อยมีคนบอกนะครับว่าทำอย่างไรนะครับต้นมะนาวที่บ้าใบแบบนี้ถึงจะติดดอกได้เดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีนึงครับในการใส่ปุ๋ยบำรุงต้นมะนาวนะครับเราจะไม่ใส่ปุ๋ยทางพื้นดินเราจะใช้วิธีการฉีดพ่นไปทางใบนะครับเมื่อเรางดน้ำต้นมะนาวแล้วหรือเราไม่ให้น้ำต้นมะนาวเป็นเวลานะครับ15วันไปแล้วนะครับเราจะต้องให้ปุ๋ยโดยการใช้สิ่งนี้ครับนี่ครับสิ่งนี้นะครับส่วนมากเราก็จะรู้กันดีแต่ชาวสวนรุ่นใหม่นะครับอาจจะไม่รู้ว่าเครื่องดื่มชูกำลังทุกยี่ห้อนะครับจะใช้บำรุงต้นมะนาวให้ติดดอกและออกผลได้เพราะว่าในเครื่องดื่มชูกำลังนะครับจะมีวิตามินจำนวนมากเราจะใช้เท่าไหร่ครับต่อน้ำ1ลิตรเราก็ใช้แค่1ฝาเท่านั้นครับอย่าใส่เยอะนะครับถ้าเราใส่เยอะอาจจะทำให้ต้นมะนาวแคะแกนได้นะครับและในการฉีดพ่นนะครับใช้อย่างไรนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีนึงครับหลังจากที่เรางดน้ำหรือไม่ให้น้ำต้นมะนาวเป็นเวลา15วันไปแล้วเราจะต้องให้ปุ๋ยทางใบสำหรับต้นมะนาวนะครับโดยการฉีดพ่นเครื่องดื่มชูกำลังผสมน้ำนะครับฉีดพ่นทุกๆ 2-3 วันนะครับในการฉีดพ่นบำรุงต้นมะนาวทางใบนะครับเราจะฉีดพ่นตอนช่วงเช้าเพราะว่าปากของใบพืชนะครับก็จะเปิดเพื่อรับปุ๋ยนั่นเองครับและรับแสงแดดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจึงให้ปุ๋ยบำรุงต้นมะนาวทางใบตอนช่วงเช้าจะดีที่สุดเลยครับและทำให้ต้นพึ่งเราสดชื่นด้วยนะครับในการนี้นะครับเราก็ต้องให้น้ำต้นมะนาวบ้างนะครับคือ15วันต่อ1ครั้งจะทำให้ต้นมะนาวของเรานะครับออกดอกแน่นอนนะครับในไม่ช้าในการฉีดพ่นไปที่ต้นมะนาวแบบนี้นะครับทางใบเราจะต้องฉีดพ่นนะครับให้ทั่วต้นมะนาวทั้งต้นเลยนะครับและคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทยพีชาแนลได้เลยครับลองใช้กันดูนะครับนาสูตรนี้ได้ผลดีแน่นอนส่วนมากนะครับสูตรนี้เป็นความลับและไม่ค่อยมีใครบอกนะครับและผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับถ้าต้นมะนาวภายในบ้านของเรานะครับบ้าใบเห็นไหมครับออกแต่ใบอย่างเดียวไม่ติดดอกและออกผลเลยลองใช้วิธีผมดูได้ครับค
ควรขีดพ่น 2-3 วันต่อ1ครั้งไปที่ใบของต้นมะนาวแบบนี้นะครับและในการให้น้ำต้นพืชนะครับเราจะให้น้ำนะครับ15วันต่อ1ครั้งหรือว่า1เดือนนะครับต่อ2ครั้งนะครับเพื่อทำให้ต้นมะนาวของเรานะครับคือการบังคับต้นมะนาวให้ติดดอกนั่นเองครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องดิไทยทีชาแนลนะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างคลิปนี้ผมมาแนะนำนะครับวิธีการทำให้ต้นมะนาวที่บ้าใบแบบนี้ติดแต่ใบไม่ติดดอกและออกผลเลยโดยการให้ปุ๋ยทางใบแบบนี้นะครับแต่เราจะต้องงดน้ำต้นมะนาวนะครับคือเราไม่ให้น้ำต้นมะนาวเราจะให้น้ำต้นมะนาว15วันต่อ1ครั้งหรือ1เดือนต่อ2ครั้งนะครับเพื่อบังคับต้นมะนาวให้ติดดอกนั่นเองครับครับได้ผลดีและเราจะต้องฉีดพ่นนะครับปุ๋ยทางใบนะครับโดยการใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับอยู่เป็นประจำฉีดพ่นไปให้ทั่วต้นมะนาวเลยครับ